ผมจะมาแนะนำตัวเบ็ดซิงเกิลฮุกสำหรับงานเหยื่อปลอมเป็นตัวเบ็ดจากค่ายซากิท่านที่ชอบใช้เบ็ดทางเดียวทำให้การปลดปลาเนี่ยง่ายเวลาปลากัดเนี่ยก็กัดติดง่ายด้วยตัวนี้จะเป็นห่วงซึ่งพอเหมาะกับงานเหยื่อปลอมทั่วไปเลยตัวเบ็ดมีความแข็งแล้วก็คมสูงมากๆเลยใช้งานได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มมีมาให้เลือกครอบคลุมทุกขนาดของงานเหยื่อปลอมเลยตัวนี้เป็นซิงเกิลฮุกฝากสินค้าดีๆจากค่ายซากิไว้ด้วยนะครับกับเบ็ดซิงเกิลฮุกครับ